ทัศนะสู่ธรรมเรื่องพุทธะนั้นไร้ตัวตนชาติชั้นวรรณะโดยอาจารย์โกวิทอเนกชัยเขมานันทะวันที่17กุมภาพันธ์2526เมื่อไปฟังที่ดีนะครับเมื่อชาวนาก็จะทำนาเขาก็อาศัยความภาคเพียรแล้วก็เตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเมื่อฝนตกเขาก็ต้องทราบต้องทำกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับการทำนาด้วยความขยันหมั่นเพียรในเรื่องการปฏิบัติธรรมนี้เราอาศัยความขยันที่จะรู้สึกตัวเช่นเดียวกับกิจกรรมทางโลกเหมือนกันในการเจริญสติตามวิธีที่ผมแนะฟังนี้เราไม่มีความจำเป็นที่ต้องพะวงถึงการรักษาศีลอันมากมายเราโดยย่อแล้วควรจะถือมติว่าการเป็นคนขยันที่จะเจริญสติก็จะนำมาใช้ได้ความเกียรติคร้านในการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องติดศีลในตัวแล้วถึงนอนเฉยๆเพราะการที่เราไม่เจริญสติขึ้นสภาพปกติของเราจะตกต่ำและอ่อนศีลนั้นแปลว่าปกติความรู้สึกตัวล้วนๆซึ่งเป็นสภาพปกตินั้นคือศีลเมื่อสภาพปกตินี้ได้ต่อเนื่องกันนั้นคือสมาธิเมื่อสภาพปกตินี้แปลสภาพไปสู่ความรู้แจ้งจริงนั้นคือปัญญาจากลำธารสายเล็กๆกลายเป็นแม่น้ำใหญ่จากแม่น้ำกลายเป็นห้วงทะเลมหาสมุทรทั้งน้ำจากลำธารเล็กและแม่น้ำและทะเลก็เป็นธาตุน้ำอันเดียวกันการเจริญสตินั้นเปรียบเหมือนสายน้ำเล็กๆเมื่อสายน้ำเล็กๆนั้นไหลไปขังรวมกันเป็นแอ่งใหญ่ก็เรียกว่าแม่น้ำนั้นหมายถึงสมาธิแม่น้ำนั้นไหลถึงทะเลเชื่อมโยงกับน้ำซึ่งเป็นจำนวนมากในโลกนี้นั้นชื่อปัญญาความรู้สึกตัวน้อยๆอย่างนี้ก็จะข่มนิวรณ์น้อยๆได้อุปสรรคทั้งหลายที่อยู่ในอำนาจของสติก็จะระงับลงเมื่อสติกดเด่นขึ้นอุปสรรคก็จะระงับลงได้ส่วนเมื่อสติต่อเนื่องมันจะเกิดอาการจับตัวของมันที่นี่จะฟังยากเช่นสมมติเรากำลังขาดสติกำลังนั่งคิดอะไรเพลินมีคนมาตัดที่หลังกระจายความคิดนั้นก็หยุดเรียกว่ามันหยุดแต่ว่าถ้าหยุดแล้วสักเดือนหนึ่งมันก็จะเกิดต่อแล้วมันไม่หยุดขาดเพราะว่าสตินั้นเกิดจากภายนอกที่เพื่อนผู้ได้ฟังก็มีสติขึ้นแล้วเพื่อนบีบมือก็รู้สึกตัวขึ้นอาศัยสิ่งเร้าจากภายนอกมันก็หยุดได้บางส่วนเท่านั้นแต่ถ้าแม้ว่าสตินั้นเกิดขึ้นเองในภายในและมีกำลังพอมันจะหยุดโลกทั้งโลกหยุดภาวะปั่นป่วนภาวะสร้างสรรค์ภายในภาวะที่มันปรุงแต่งมันจะรูปจับเมื่อรูปจับแล้วจะรู้สึกถึงความเป็นสากลการเป็นสากลนั้นไม่ใช่การในต่างประเทศ
นี่เองสภาพชีวิตของเราเป็นสากลความรู้สึกตัวนี้เป็นสากลชื่อเสียงของเรานามท้องถิ่นชื่อนวชีวันสิ่งนี้เป็นสมมุติที่ไม่มีส่วนไหนเลยที่เรียกว่านวชีวันได้ไม่มีส่วนไหนที่จะบอกว่าเป็นประเทศไทยแต่ก็ส่วนที่สมมุติรู้กันหมายรู้กันว่าแค่นี้แค่นั้นชื่อของเราก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราก็อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นนายกนายคอหรือไม่มีชื่อเลยโดยความเท็จจริงข้อเท็จจริงแล้วโดยความสัตย์จริงเราทุกคนไม่มีที่ชีวิตนั้นถูกร้องเรียกขึ้นว่าชีวิตแต่จริงๆแล้วหาใช่ชีวิตไม่แต่เพื่อที่ร้องเรียกสิ่งนี้ให้สื่อกันก็ได้เราเรียกว่าชีวิตบ้างเราเรียกความรู้สึกตัวบ้างส่วนชีวิตนั้นความรู้สึกตัวนั้นขนานชื่อว่านายกสมพรสุนทรเราเรียกชื่อชีวิตนั้นแล้วคำว่าชีวิตนั้นก็เป็นคำร้องเรียกถึงภาวะอันหนึ่งซึ่งอยู่นอกเหนือการร้องเรียกเมื่อใดที่เราจะเรียกมันเช่นไรชื่อเหล่านี้เราได้กระทบกระเทือนถึงภาวะประเทศไทยอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่เม็ดทรายทุกเม็ดนี้เรียงเม็ดต่อเม็ดจนไปถึงอเมริกาเป็นรอบโลกสภาวธรรมตามธรรมชาตินั้นไม่มีชื่อมันเม็ดร้องเรียกมะพร้าวขึ้นก็จะรบกวนตัวเองให้ต้องร้องเรียกอีกต้นหนึ่งว่าต่างแล้วเรียกกันมีเม็ดทรายทุกสิ่งนี้ปรากฏชื่อทั้งนั้นท้องฟ้าดวงดาวต้นไม้คนเราร้องเรียกชื่อขึ้นเมื่อทุกสิ่งมีชื่อหมดแล้วเราก็สามารถที่สร้างมโนภาพจากชื่อนั้นได้แต่ผมพูดว่าเดินไปที่ตรงนี้19พบต้นตาลแล้วฟังเราวันนี้เดินไปก็พบต้นตาลแต่จริงๆเราพบจริงๆหาใช่ตาลมันเป็นความไม่ใช่ต้นตาลมากกว่าต้นตาลดังนั้นถ้าจะร้องเรียกให้ถูกไม่ว่าอะไรทั้งนั้นไฟนี่ก็หาใช่ไฟแต่เราสมมติชื่อว่าไฟเพื่อที่จะคิดถ่ายทอดความรับรู้แก่กันและกันโดยสภาวธรรมแล้วสิ่งทั้งหมดนี้รายชื่อที่จะให้มาดูสภาวธรรมในตัวเราบุคคลที่ชื่อเขมานันทะมีอะไรที่ติดใจไม่มีคนทุกคนไม่มีเป็นมีสภาวธรรมมันล้ำลึกสภาวะที่พูดไม่ออกบอกไม่ได้ภาวะที่อยู่นอกเหนือสมมุติบัญญัติเป็นสภาพปรมัตถ์ตัวเรานี่เองคือปรมัตถ์แต่แม้กระนั้นเรายังต้องร้องเรียกมันว่าปรมัตถ์นั่นก็เป็นสมมุติแต่บัญญัติเรียกว่าปรมัตถ์จริงๆตัวเรานี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคือตัวเราอยู่นอกเหนือภาษานอกเหนือสมมุตินอกเหนือบัญญัติและดังนั้นสิ่งที่เราพูดกันทั้งหมดร้องเรียกชื่อได้ทั้งหมดเมื่อเราร้องเรียกชื่อสิ่งต่างได้แล้วก็ล้มลืมจากสภาวะซึ่งรายชื่อแล้วเราก็ขึ้นโกรธโลภเกลียดมีปัญหากับชื่อกับสมมุติเองแล้วให้ร้องด่าเราร้องนามชื่อเราด่าเราระบุนั้นระบุนี้ซึ่งเกี่ยวพันกับเราก็เป็นทุกข์เราเป็นทุกข์กับเรื่องสมมุติเพราะเราติดสมมุติเพราะเราไม่รู้จักสมมุติเงินนี่เป็นเรื่องสมมุติ
ก็เพราะสมมตินั่นเองที่ทำให้เราสามารถซื้อข้าวซื้อของกินได้เพราะสมมตินั้นยังเป็นสมมติอยู่เมื่อใดที่เขาเปลี่ยนแปลงเงินเขาไม่ใช้มันเงินก็การเศษกระดาษไม่มีใครต้องการอีกแล้วสิ่งสมมติเหล่านี้ได้กลายเป็นคุกตารางห่อหุ้มไม่ให้รู้จักภาวะที่อยู่นอกเหนือสมมติอันสมมติเรียกว่าปรมัตถ์อันบัญญัติเรียกว่าปรมัตถ์แต่ที่จริงปรมัตถ์นั้นแปลว่าไม่อาจลองเรียกอะไรภาษาไม่อาจเข้าไปท่องแวะกับมันได้แต่ดังนั้นเองเมื่อเราเริ่มคิดเราก็เริ่มเดินทางเข้าไปในกระแสของสมมติธรรมะทั้งหมดเป็นเพียงอุบายวิธีที่จะให้รู้จักสมมติโดยใช้สมมติตรงนี้ก็เลยเกิดความสลับซับซ้อนและชวนฉงนฉงายกับคนที่ไม่รู้เท่าทันเมื่อพระพุทธเจ้าท่านสอนธรรมะขึ้นคนส่วนหนึ่งจับประเด็นได้ในส่วนล้ำลึกเข้าถึงสาระคนพวกหนึ่งยึดถือสมมุติใหม่แล้วก็มีอุปาทานในธรรมคิดว่าเป็นความจริงพระพุทธเจ้าลองเรียกขันธ์ห้าขึ้นมาไม่ใช่สิ่งเรียกปรมัตถ์แม้ท่านบอกว่านี่เป็นปรมัตถ์แต่ท่านบัญญัติเรียกขึ้นมาพูดถึงรูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเมื่อเราเริ่มคิดคล้อยตามเรียกว่าเราเริ่มคิดแบบสมมุติเรื่องปัจจัยลักษณ์เรื่องสมมุติเท่านั้นแต่เป็นอุบายที่จะค้านที่จะแย้งจากความคิดเดิมที่คิดแบบเที่ยงสุขและเป็นตัวตนดังนั้นเป็นอุบายเป็นมายาเพื่อลบล้างมายากันทีออกดังนั้นเองศาสนาหรือคำสอนของพระเจ้าจะเริ่มต้นด้วยการอธิบายการอธิบายของพระเจ้านั้นเป็นการค้านความรู้สึกสามัญของคนสามัญคนทั่วไปที่มีความคิดว่ามีความโลภที่สุดเห็นทุกสิ่งอย่างที่ยังมองในแง่ที่มันยังอยู่มองหาสภาพถาวร ยืนยงพวกเขาทั้งหลายก็ลืมตาคิดหาเงินไม่คิดถึงธรรมคิดจะอยู่ยังอยู่แม้รู้ว่าตายแต่ก็ยังยึดถือและใฝ่หาสุขต้องการในซ่องเสพความสุขแล้วก็ยึดถือในอัตตาตัวตนว่าตัวของฉันมีอยู่อย่างจริงแท้สิ่งนี้เป็นตีสิสของทุกผู้คนของทุกชาติทุกประชาเรื่องพระพุทธเจ้าท่านประกาศทำสวนทางในสิ่งนี้เมื่อโลกกำลังมองหาสุขท่านประกาศว่าสิ่งทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อโลกมองหาภาวะที่ยั่งยืนถาวรท่านประกาศว่ามันไม่ใช่เมื่อโลกมองหาตัวตนของตัวท่านประกาศว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนทีนี้ทำความสะพรึงตัวให้กับผู้คนในอินเดียครั้งนั้นและเป็นเหตุให้ผู้คนเกลียดชังพระพุทธเจ้าเป็นอันมากถ้าเราอ่านพระสูตรบางพระสูตรจะพูดว่าผู้คนไม่โจมตีพระพุทธเจ้าอย่างเสียหายเช่นด่าพระเจ้าให้ผู้หัวขาดเพื่อทำลายรากเหง้าของมนุษย์ก็ไปสอนว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วใครมันจะทำความดีใครมันจะกลัวบาปใครมันจะทำบุญพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้ใหม่ๆโน้มพระทัยในทางไม่สอนเพราะท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านรู้นั้นเป็นสิ่งละเอียดลึกซึ้งเป็นนิสัยของบัณฑิตเท่านั้นที่รู้ได้ยากที่ปุถุชนคนธรรมดาผู้ยึดถืออย่างเหนียวแน่นในอัตตาตัวตนที่เชื่อตัวฉันคือตัวฉันทั้งที่ความรู้สึกกับตัวฉันมันเป็นเพียงอุปาทานเท่านั้นคือเรายึดเอาเท่านั้นมันหามีมูลความจริงไม่เรายึดเอาแท้ๆส
มมติเราล้มตัวลงตายร่างกายการซากศพมันก็เละออกน้ำก็ไปสู่น้ำมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอยู่นะถ้ามันเป็นตัวของเราก็บังคับมันมาทำยังไงกันแต่แล้วผมสักเส้นหนึ่งที่จะไม่หงอกก็ไม่มีตอนนี้เราอายุ20บ้าง30บ้าง40บ้างใครใช้มันมาถึง40ใครใช้มันมาถึง30ใครก็อยากหนุ่มตรงนั้นใครก็ไม่อยากแก่ใครก็อยากสวยใครก็อยากมีสุขภาพดีแต่มันตามที่เราต้องการได้ไหมเปล่าเลยในสุดมันก็ไม่ทำตามเป็นเช่นนี้แล้วจะยึดให้เป็นของเราก็เป็นเรื่องละเมอไปในขณะที่ในสังคมอินเดียนั้นถือว่าอัตตาตัวตนจริงๆมีสภาพยั่งยืนถาวรในตัวและเมื่อผ่านวงเวียนแห่งกรรมไปถึงที่สุดแล้วอัตตานี้อาตมันนี้จะเข้าร่วมกับปรมาตมันนี่เป็นปีติของสังคมอินเดียหรือกระบวนการความเชื่อของประชาชนและกระบวนการอันนี้สอดคล้องอย่างยิ่งกับระบบชั้นวรรณะเพราะอัตตาที่ดีก็คือพวกพราหมณ์อัตตาที่สามก็พวกสูงมันต่ำกว่าแต่ดังนั้นเองเมื่อพระเจ้าคัดค้านเรื่องอาตมันแล้วท่านถือว่าอาตมันเป็นความหลงผิดอันแรกสุดและดังนั้นปรมาตมันเป็นความละเมอเพ้อพกพร้อมกันนั้นท่านก็ค้านวรรณะเมื่อพระเจ้าท่านค้านหลักอาตมันปรมาตมันแล้วก็เป็นนั้นว่าล้มหลักวรรณะที่ท่านจับบ่อยคนจะดีจะชั่วเพราะกรรมเพราะการทำหาดีชั่วสูงต่ำเพราะวรรณะแต่ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นคำอธิบายที่พระเจ้าท่านตอบโต้กันเลยระบบความเชื่อของคนคนนั้นเราได้ทราบความจริงหนึ่งว่าพวกเราส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธรู้สึกเสมอว่าพระพุทธเจ้านั้นยิ่งใหญ่เรารู้ได้อย่างไรเมื่อเราไม่รู้จักใจของเราเราไม่รู้สิ่งที่พระเจ้าท่านรู้ของท่านตามประวัติศาสตร์พระพุทธเจ้าเป็นครูเล็กๆคนหนึ่งในอินเดียที่ไม่ใช่สำคัญมากแล้วคนอินเดียครั้งนั้นไม่ยอมรับพระพุทธเจ้ามากกว่านั้นเขารุมกันล้อมกรอบกันเลยเพราะถือพระเจ้าทำลายหลักความเชื่อพื้นฐานของสังคมอินเดียแต่เนื่องจากสิ่งที่พระเจ้าท่านรู้ท่านเห็นเป็นสิ่งจริงแท้มันจึงไม่อาจถูกทำลายได้ง่ายตามที่คนสมัยนั้นต้องการจะใช้ไม่นานประมาณ300 ปีหลังพุทธกาลพระเจ้าอโศกก็ได้ทำให้คำสอนของพระเจ้าแพร่กระจายไปทั่วทั้งพื้นที่แบบนี้ก็แพร่ไปทั่วโลกอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้านี้ที่อเมริกาจะเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาภาคปฏิบัติจะเรียนหายจากบ้านเราแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้มันหายไปแล้วมันเป็นรูปแบบของพิธีรีตองอะไรประเพณีอะไรต่างนั้นซึ่งละเมอเพ้อพกกันเรามีโอกาสเดินทางไปในต่างประเทศเราจะพบความน่าทึ่งที่บุคคลที่เราเรียกเขาว่าฝรั่งนั้นมีความเข้าอกเข้าใจพระพุทธศาสนาอย่างน่าเชื่อถือเขาเรียนและปฏิบัติและเขาปฏิบัติเฉพาะส่วนที่พึงปฏิบัติเท่านั้นครั้งหนึ่งประเทศในตะวันตกเคยพัฒนาตัวเองทางด้านวัตถุ
จนถึงที่เรียกว่าเจริญมากแล้วเขาค้นพบความว่างเปล่าของความเจริญทางวัตถุแล้วก็มองหาสิ่งใหม่เพื่อเติมให้เต็มและสิ่งใหม่ของเขานั้นคือธรรมะอยู่ในศัพท์กับธรรมะนี้มีในประธานกรมในดิกชันนารีศัพท์คำว่ากรรมศัพท์คำว่าวิปัสสนาอะไรนี้รู้กันทั่วหมดในหมู่นักปฏิบัติธรรมทางตะวันตกเมื่อเขามองหาสิ่งใดที่เติมให้เต็มไม่ช้าเขาจะพบมันในขณะที่บ้านเมืองเราเคยมีเต็มครั้งหนึ่งและบัดนี้มันหล่นหายแล้วไม่รู้สึกตัวแต่ดังนั้นไม่ช้าบ้านเมืองนี้จะว่างเปล่าเพราะว่าเมื่อพุทธศาสนาไม่ได้ให้ผลตรงๆต่อชีวิตประจำวันของทุกคนแล้วความเชื่อลอยๆนั้นจะถูกปัดทิ้งความเป็นจริงก็พวกเราเป็นจำนวนมากรู้สึกแปลกหน้าจากพุทธศาสนาถ้าเราไม่ยินดีและไม่ชอบรู้สึกพุทธศาสนาแคบอะไรทำนองนั้นก็ดีนะครับเรามีโอกาสที่มานั่งรวมกันเรียกว่ามีน้อยผลที่เราจะรวมกันในลักษณะนี้รวมกันเพื่อปฏิบัติธรรมจะเบื่อคำพูดคำนี้คำปฏิบัติธรรมคำนี้เลยครับเป็นคำที่กึกก้องอยู่ในอินเดียแม้ทุกวันนี้ปฏิบัติธรรมทำไมต้องถามพื้นฐานผมเห็นว่าธรรมะนี่มันเห็นมีประโยชน์อะไรทำไมคนเราต้องลงทุนในทุกประมาณตนอดข้าวควบคุมเองเจริญสติเดินจงกรมนั่งทำความรู้สึกตัวการทำเช่นนี้ไม่เป็นการตัดแบ่งตัวเองออกจากสังคมเลยและขัดแย้งกับความเป็นจริงทางสังคมซึ่งเราต้องทำงานต้องสัมพันธ์กับผู้คนต้องคิดนึกตรึกตรองต้องศึกษาต้องรื่นเริงกับมหรสพต้องแต่งงานต้องเลี้ยงลูกต้องมีกิจกรรมทางเพศกับผู้ครองต้องทำทุกอย่างเพราะภาระของการมีชีวิตมันมากมายหลายประการนะทีนี้การที่เรามานั่งเจริญสติอยู่เดินจงกรมมันไม่เป็นการตัดแบ่งออกจากชีวิตจริงนี้ถ้าเป็นเช่นนั้นมันจะสัมพันธ์อย่างไรกับชีวิตจริงดังนั้นเมื่อมองหาคำตอบแล้วไม่มีคำตอบได้ไม่มีคำตอบให้ได้เลยนั้นเราจึงรู้สึกเอาเองโดยอัตโนมัติว่าธรรมะเป็นเรื่องชวนหัวเป็นเรื่องคนโง่ๆบ้าๆพวกหนึ่งที่ไม่สามารถเอาดีทางโลกได้และก็หันไปทางธรรมเป็นชนีใช่ไหมครับทีนี้มีน้อยคนนะที่จะรู้หรือตระหนักว่าศาสนธรรมตามหลักธรรมนั้นเป็นการเสาะหาสติปัญญาชั้นสูงศาสนาปฏิบัตินี้เป็นการแสวงหาสติปัญญาชั้นสูงไม่ใช่สติปัญญาขั้นโลกตามธรรมดาซึ่งเป็นเพียงสมมุติแต่ว่าเป็นวิศวกรหรือเป็นโปรเฟสเซอร์สักเรื่องหนึ่งในทางใดหนึ่งเพราะผมไม่มีห้องสมุดเพราะว่าการเป็นคนไม่รู้อะไรที่ก่อนผมเป็นนายแพทย์แต่ผมไม่มียาและผมก็ไม่มีเครื่องมืออย่างดีผมก็ให้คำอธิบายกับคุณค่าผมกลายเป็นคนจริงมีประโยชน์น้อยการสอบหาสติปัญญาชั้นสูงมันไม่ใช่การเรียนหนังสือการเรียนหนังสือนี่เป็นวัฒนธรรมใหม่บนโลกนี้เพิ่งมีไม่กี่ปีนี้สมัยพุทธกาลนั้นพระพุทธเจ้าเป็นคนไม่รู้หนังสือพระเจ้าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ครับแต่ไม่ได้หมายว่าท่านไม่มีสติปัญญาตรงกันข้ามเท่าที่เราดูจากประวัติศาสตร์พระเจ้าเป็นคนที่มีสติปัญญาชั้นสูงแต่คนโบราณเหล่านั้นและก่อนหน้านี้ก็50 ปีคนเป็นจำนวนมากไม่รู้หนังสือแต่กระนั้นปกครองบ้านเมืองเป็นผู้นำชุมชนมีความฉลาดหลักแหลมดังนั้นวัฒนธรรมการรู้หนังสือเพิ่งเกิดขึ้น
แต่การเรียนหนังสือจะมีบทบาทในการพัฒนาสังคมแต่บางทีชีวิตของปัจเจกยังยับย่อยอยู่เหมือนเดิมคนที่รู้มากมีความรู้ด้านหนังสือมากบางทีมีชีวิตที่เลวทรามยิ่งกว่าชาวไร่ชาวนาอีกชีวิตที่เลวทรามผมไม่ได้หมายถึงอะไรอีกคือชีวิตที่มันเป็นทุกข์ทรมานความทุกข์นั่นแหละคือความชั่วครับความรู้ตัวความมีสติคือความดีความทุกข์นี่แหละครับคือบาปเมื่อใดมีทุกข์ใจนั้นบาปแล้วเมื่อใดมีสติบุญแล้วเราไม่ต้องพูดอะไรกันให้มากความที่จะวินิจฉัยในแง่ปรัชญาว่าบาปคือยังไงบุญคือยังไงผมชอบมองง่ายๆจริงบาปก็คือทุกข์อยู่ไม่มีคนทุกข์ทางใดเป็นบาปมัวหมองเหี่ยวแห้งไม่สบายแล้วตกนรกแล้วดังนั้นนรกเช่นนี้ครับมันก็เห็นตำตาพระพุทธเจ้าท่านตรัสที่นี้ครับว่าภิกษุทั้งหลายเราเห็นแล้วซึ่งนรกที่ปัสสะนรกที่ปัสสะหมายความว่ามันรู้สึกขึ้นมาได้ครับอันนี้เป็นภาวะที่ทรมานในนี้เรียกนรกเมื่อเราโกรธใครทีหนึ่งตกนรกคนเดียวภาวะที่ติดขัดแย้งอยู่คนเดียวเพราะที่นี่คือนรกเพราะใดที่โล่งโถงเพราะที่นี้ก็คงจะเป็นสวรรค์สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นจริงเรารู้สึกได้ก่อนหน้าสมัยพุทธกาลนั้นพวกพราหมณ์หรือความเชื่อของประชาชนเดียวมันอยากนรกสวรรค์ที่ไหนก็ไม่รู้และความลับของนรกสวรรค์อยู่ในกำมือของพราหมณ์ของนักบวชใครก็อยากตกนรกก็เอาเงินมาให้นักบวชเสียดีๆในพุทธจักรครั้งหนึ่งมีการขายหมายกบาทให้เอาเงินให้โบสถ์แต่นั้นว่าพระประกาศไม่ให้ลงเลยเลิกขายหมายยกบาทเพราะว่าเช่นนี้เป็นเพราะว่าต้องออกเสียคดโกงของเรานักบวชโดยความจริงแล้วศาสนาที่สืบทอดมาถึงเราทุกวันนี้มันไม่ใช่คำสอนอันบริสุทธิ์ของพระศาสดาพระพุทธเจ้าต้องพูดอย่างไรกับใครเราไม่รู้เมื่อมันเกิดมานานแล้วศาสนาที่เรารับทราบทุกวันนี้เป็นศาสนาที่จัดตั้งมาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นโบสถ์จึงมีบทบาททุกปีจะมีนักบวชหนุ่มเข้าไปสัมผัสกับระบบวัดเกิดทุกข์ทรมานที่เบื่อหน่ายไม่อาจทนใช้ชีวิตที่ซ้ำซากอย่างเครื่องจักรที่มันได้เพราะความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องค้นหาโบสถ์และการบวชที่ตัวเราที่ใจดังนั้นมันก็บอกชัดแล้วว่าร่างกายนี้แหละคือตัวโบสถ์คือวิหารจิตใจนี่แหละคือสิ่งที่ต้องถูกจับบวชเมื่อจิตใจขาวผ่องมันก็บวชแล้วเมื่อจิตใจอิสระรู้แจ้งมันก็เป็นพระแล้วจิตใจมืดมัวเร่าร้อนกระวนกระวายตอนนี้ยังไม่บวชแต่ดังนั้นภาวะใดที่มืดมิดเกิดขึ้นหลงไม่รู้อะไรเพราะว่าจะมีกับบาปอย่างนั้นบาปนี่เกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องฆ่าคนแต่ว่าฆ่าตัวเองทั่วไปเรามักจะได้ยินข้อวิพากษ์วิจารณ์เชิงพฤติกรรมว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่บาปการพูดเท็จนี่บาปการขโมยของนี่บาปการทำอะไรนี่บาปการทำอย่างนั้นเป็นบุญการทำอย่างนี้เป็นบาปบางทีก็พูดว่าฆ่าคนนี่บาปมากกว่าฆ่าวัวฆ่าหมาก็บาปน้อยกว่าฆ่าวัวพูดเป็นตัวเองเท่านั้นมันไปดูในแง่พฤติกรรมด้านนอกแต่ไม่ดูสภาวะซึ่งฆ่าพระตัวเรานี่เองคือพระสภาพจิตใจที่แจ่มแจ้งนี่แหละคือพระนี่ในขณะนั้นไม่มีสติไม่มีสติก็เกิดการสังหารพระขึ้นแต่ดังนั้นในทุกขณะนี้เราฆ่าตัวเอง
ตัวทำร้ายตัวเองปิดกั้นหนทางให้ตัวเองได้เข้าใจและรู้แจ้งปิดกั้นตัวเองนั้นบังตัวเองตัวเรานี่มันบังตัวเราดีเพราะฉะนั้นใครที่พยายามช่วยก็ช่วยไม่ได้ทุกคนในครั้งพุทธกาลพบกับเจ้าเข้าบางคนก็แลบลิ้นหลอกบางคนก็หลังควานผมเคยอ่านในหนังสือพระเจ้านั่งอยู่ก็เอาจีวรคลุมหัวกลางมันเดินมาแล้วมันเปิดเห็นโกนหัวแบบนักบวชพวกชาวพุทธมันก็ถมน้ำลายลดหัวของพระเจ้าบางพวกกรังแกพระเจ้าบางเมืองก็รุมกันด่าท่าน7 วัน 7 คืนยอมเบียดเบียนท่านตลอดเลยดังนั้นเราไม่อาจรู้จักพระพุทธเจ้าโดยภายนอกได้เราเป็นสาวกของพระเจ้าแล้วเป็นหนึ่งเรากล้ารับรองพระเจ้าของเราไหมถ้าเราทำตัวให้เป็นสาวกจริงๆของพระพุทธเจ้าของเราเราก็จำเป็นที่ต้องดำเนินรอยตามที่ท่านทำพระพุทธเจ้าท่านทำอะไรลองมาลำดับเล่นๆนะครับเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชตักวังซึ่งเต็มไปด้วยความสุขสำราญนี่เหตุผลอะไรเบื้องหลังผมไปอ่านนักเขียนโซเวียตคนหนึ่งเขียนวิจารณ์พระเจ้าอย่างเสียหายอย่างผมอยากจะพูดอย่างแสนโง่เง่าบอกพระเจ้าออกบวชนี่เพราะอิจฉาผู้อื่นน้อยใจที่ราชบัลลังก์นี้ต้องถูกยกให้ผู้อื่นผมอ่านแล้วผมรู้สึกสลดใจแล้วก็หนังสือที่พิมพ์แพร่หลายด้วยเป็นภาษาอังกฤษนั่นเหตุที่สำคัญมากที่ทางพระเจ้าท่านออกบวชนี้คือความช่างสังเกตของท่านพระเจ้าก็เหมือนกับเราท่านทั้งหลายสนุกเพลิดเพลินเสพสุขไปวันๆหนึ่งเพราะโอกาสสูงกว่าเราท่านด้วยซ้ำไปแม้สมัยนั้นไม่มีทีวีไม่มีโรงหนังไม่มีอะไรแต่มีเรื่องที่เสพสุขเป็นมากแต่พระเจ้าท่านเป็นคนช่างสังเกตเมื่อท่านออกจากพระราชวังครั้งแรกจะเห็นเทวทูตที่เรียกว่าเทวทูตหมายถึงว่าสัญญาณต่างๆที่แสดงออกถึงเรื่องเกิดแก่เจ็บตายแล้วพระเจ้าออกบวชเป็นเรื่องแปลกมากท่านไม่ได้ถามถึงตัวเองถ้าไปอ่านในหนังสือจะพบว่าเมื่อท่านเห็นคนแก่คนเกิดคนแก่จะเป็นตายท่านถามถึงพ่อของท่านก่อนถามว่าพ่อต้องเป็นอย่างนี้ด้วยไหมแล้วก็ถามถึงอินพาท่านอย่างท่านที่ท่านรักท่านอย่างท่านมากแล้วถามถึงลูกด้วยแล้วจึงถามถึงตัวเองนายคณะก็บอกว่าไม่มีใครพ้นสิ่งนี้ได้เจ้าชายก็เลยเงียบไม่พูดกับใครนิ่งคุ้มคิดหาหนทางที่จะพ้นจากปัญหาเหล่านี้แล้วเมื่อคราวที่ท่านออกบวชนั้นพวกอัตถกถาจารย์เขียนให้เหลืองเกิ้งไปเขียนให้โรแมนติกคือพระเจ้าเป็นพระเอกขี่ม้าข้ามกำแพงนี้ลูกนี้มีออกบวชนี่เป็นเรื่องไม่จริงที่อ่านในพระสูตรจะพบว่าพระพุทธเจ้าท่านไปต่อหน้าอย่างนี้เพราะท่านคิดว่าถ้าท่านขืนอยู่โอกาสที่ท่านจะศึกษาให้รู้แจ้งหลุดพ้นจากความทุกข์ยากนี้ก็ไม่มีเมื่อไม่มีแล้วโอกาสที่ท่านจะช่วยลูกช่วยภรรยาช่วยพ่อช่วยญาติท่านนั้นก็ไม่มีนั้นท่านตัดสินใจจากชีวิตของเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ผู้เสพสุขกลายเป็นชีวิตทุกยาจกผู้ยากไร้และทนทุกข์ทรมานด้วยความยินดีแต่ท่านก็เร่ร่อนไปหาครูที่ดีที่สุดสมัยนั้นอุทกะกับอาราระเป็นฤาษีสองอาจารย์นั้นเป็นอาจารย์ที่เลิศสุดในขั้นนั้นสอนการเข้าฌานสมาบัติที่ท่านพระเจ้าท่านทำจิตให้สงบถึงระดับฌานสมาบัติชั้นสูง
มื่อท่านทำได้แล้วครูท่านชวนให้เป็นครูเพราะว่าเสมอกับตนพระเจ้าท่านช่างสังเกตท่านคิดว่าสิ่งนี้มันสร้างขึ้นท่านไม่เอาบอกเลยมีคำถามแทรกซ้อนขึ้นมาว่าทำไมพระเจ้าได้รับความสงบใจสูงส่งขึ้นมาทำไมต้องเปลี่ยนทางทำไมไม่ทำมันเรื่อยๆให้มันสงบเรื่อยๆจนกระทั่งหมดกิเลสทำไมแบบนี้นะครับในเมืองเราที่ลังกาที่พม่าการนั่งสมาธิการนั่งแบบอุตกะอาราระตรงนั้นเป็นการจิตให้สงบซึ่งพระพุทธเจ้าเคยหลงมาแล้วมันออกเป็นสิ่งประหลาดทีเดียวที่ศาสนิกพุทธศาสนิกได้ทำความผิดพลาดทั้งที่เจ้าท่านทำให้ดูแล้วท่านพิสูจน์แล้วด้วยตัวท่านเองท่านเข้าฌานได้สงบระงับเป็นฌานสมาบัติชั้นสูงสุดในครั้งนั้นเป็นเทคนิคของการฝึกจิตชั้นเลิศได้รับความสงบเยือกเย็นอยู่ตลอดเวลาที่ทำแต่เมื่อสิ้นแรงของฌานหรือเมื่อไม่ได้ทำมันกลับเป็นเรื่องธรรมดาอีกพระเจ้าท่านเป็นคนสังเกตมากท่านเห็นในนี้แล้วนะท่านไม่รับท่านปฏิเสธท่านก็ลาไปค้นหาในตัวเองแต่ความสำคัญตอนนี้คือว่าท่านกระทำทางจิตจนถึงระดับสเตจชั้นสูงทางจิตใจเมื่อท่านคิดว่าทางนี้ล้มเหลวเป็นไปไม่ได้ความรู้สึกที่ตีกลับจุดยืนเกิดขึ้นถ้าจะเน้นทำลายเซนส์ออร์แกนนี้ไปเลยที่แรกใช้เซนส์สร้างความรู้สึกขึ้นในใจเองเมื่อเห็นมันไปไม่ได้ความคิดตีกลับของใจถ้างั้นทำลายมันที่หมดท่านจะเริ่มทรมานตนเริ่มทรมานให้มันด้านไปเลยเพื่อจะได้ไม่คิดนึกอีกเพื่อจะได้ไม่ทุกข์ทรมานในสุดจะล้มเหลวอีกทนทุกข์ทรมานประมาณ6 ปีมาเฉลียวใจขึ้นคิดว่าร่างกายที่อ่อนแอไม่มีทางเลยที่จะรู้อะไรได้ที่ปัญญาไม่อาจอยู่ในร่างกายที่อ่อนแอที่โรคอันนี้เป็นความคิดช่วงนั้นของพระเจ้านะครับแต่ไปยึดถือเป็นข้อสรุปทีนี้พระเจ้าก็เริ่มเร่ร่อนไปที่ใต้ต้นโพคือนั้นตอนหัวค่ำเนี่ยท่านยังเป็นปุถุชนเพราะความคิดความโลภความโกรธความอาลัยคิดถึงพ่อถึงแม่ยังมีอยู่และเกือบจะเลิกเพิกถอนปณิธานที่มุ่งจะให้ถึงที่สุดทุกข์ในหลุดพ้นนั้นร่ำจะกลับบ้านอย่างนี้แต่เนื่องจากท่านเป็นคนที่สังเกตและเป็นคนจริงๆก็ตั้งปณิธานที่จะเอาให้ถึงที่สุดทุกคืนถ้าไม่เช่นนั้นก็ตายมันก็เลยเมื่อพลังชีวิตของท่านขึ้นมาถึงระดับตายตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากมันก็เราหนีถ้าศึกมาเรื่อยแต้มาเรื่อยหนีเราไม่อยากตายเราดีทีนี้เมื่อตั้งหน้าสู้เข้าไปนั่นเองพลังชีวิตมันก็ชาร์จขึ้นมาเสมอตายชีวิตมีราคาเท่ากับความตายตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญพระเจ้าตั้งราคาของความตายให้แก่ชีวิตท่านพูดกับตัวเองอันนี้คัมภีร์ว่านะครับเขาไม่ได้สอนหรือแนะนำให้ติดแต่เท่าที่เรารู้จากหลักฐานในคัมภีร์ท่านพูดว่าถ้าไม่รู้แจ้งคืนนี้ไม่หลุดพ้นให้เลือดเนื้อกระดูกให้มันปนในตรงนี้พระเจ้าก็เริ่มเจริญสติขึ้นท่านก็เริ่มเห็นทุกสิ่งตามที่เป็นจริงไม่ใช่อยากเห็นตามที่อยากให้เป็นเห็นทุกสิ่งตามที่เป็นจริงเป็นญาณขั้นแรกพระเรียกยะถาภูตญาณยะถาก็ตามเป็นตามที่มันเป็นภูตะก็แปลว่าเป็นคำว่าภูตะนี่ก็คือคำพูดที่เราใช้กับคำพูดผียะถาภูตญาณก็แปลว่าญาณที่เห็นตามที่เป็นจริงและเป็นเองญาณนี้เป็นญาณลำดับแรกที่จะเปลี่ยนชีวิตจิตใจของผู้ปฏิบัติหรือนักปฏิบัติธรรม
นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายต่อให้รักษาศีลมามากน้อยแค่ไหนถ้ายังไม่เห็นยถาภูตะคือสภาวะซึ่งเป็นเองจิตใจไม่เปลี่ยนแม้คนที่มีศีลสูงมากก็ได้ที่บวชเรียนหลายสิบหลายร้อยปีก็ตามไม่เห็นยถาภูตะคือไม่เห็นสภาวะที่เป็นเองอาจจะฆ่าคนก็ได้อาจจะมีความละโมบอย่างแรงกล้าก็ได้ดังนั้นเองในการเจริญสตินี้นะครับเราเจริญสติเพื่อจะไปถึงการเห็นสภาวะซึ่งเป็นเองในตัวการในลำดับนี้ครับจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้พลิกจากชีวิตที่ต้องทนทุกข์ทรมานไร้ที่พึ่งหาทางออกไม่พบจนกระทั่งพบทางออกในตัวมันเองเพราะเมื่อใดที่เห็นตามที่เป็นจริงเห็นสภาวะซึ่งเป็นเองในตัวมันก็จะเข้าใจแจ่มแจ้งว่าสภาพที่เรียกอนัตตาเป็นยังไงวันนี้ตอนช่วงต้นผมได้กล่าวถึงอุบาทในการสอบธรรมะเพื่อคัดค้านไอ้ปีศิษย์เก่าของสังคมอินเดียเช่นนั้นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเพียงความคิดเท่านั้นครับแต่ลำพังแค่นี้ไม่พอพระพุทธศาสนาเท่าที่คิดลึกๆนี่ไม่พอดังนั้นก็ต้องกระทำให้เกิดการประจักษ์แจ้งต่อความไม่เที่ยงทุกข์และความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหมายความว่าต้องเห็นมันจริงๆไม่ใช่นั่งนึกเอาเมื่อใดที่เราเดินจงกรมเคลื่อนมือรู้สึกตัวไปเรื่อยๆจะดีมันจะเข้าถึงสภาวะซึ่งเป็นเองซึ่งไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอันใครๆเนี่ยสอนหรือบอกเราไม่ได้ธรรมะนี้เป็นเรื่องประจักษ์เฉพาะตัวเท่านั้นส่วนสิ่งที่มาเล่ากันสู่ฟังไม่ใช่ธรรมะมีคนจำนวนมากเข้าใจผิดต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าคำสอนของพระเจ้านี้เป็นสัจธรรมเป็นสัจจะอันนี้เข้าใจผิดคำสอนของพระเจ้านี้ไม่ใช่สัจจะแต่คำสอนของพระเจ้าเป็นคำอธิบายสัจจะคำอธิบายสัจจะนี้ไม่ใช่สัจจะคำสอนพระเจ้าเป็นคำอธิบายสัจจะซึ่งอธิบายไม่ได้ซึ่งผู้ปฏิบัติเท่านั้นจะรู้เฉพาะตัวส่วนที่พระเจ้าท่านพยายามอธิบายนั้นเป็นความเมตตากรุณาของพระองค์ท่านพยายามที่อธิบายให้ผู้ฟังได้รับทราบถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมะเมื่อผู้ฟังได้รับทราบแล้วก็ฟังรับทราบแค่ระดับสมมุติแต่ดังนั้นถ้าใครไม่ก้าวต่อไปสู่ภาคปฏิบัติก็เป็นอนุคว้าเอาคำอธิบายของสัจจะเป็นตัวสัจจะคล้ายๆไปคว้าอะไรที่อาหารว่าเป็นอาหารหรือไปคว้าสลากยาว่าเป็นยาเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วจะมันโทษธรรมะมันไม่ได้เพราะว่าปฏิบัติธรรมะมันเท่าไรฟังเทศเท่าไรรักษาศีลเท่าไรก็ไม่เห็นพ้นทุกข์ละความโลภก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นในสุดนี้นะครับผมเคยสรุปสั้นๆในการศึกษาธรรมะก็คือศึกษาตัวเองในการศึกษาตัวเองต้องกระทำให้ตัวเองเคลื่อนไหวรู้สึกตัวจนกระทั่งเห็นตัวเองซึ่งไม่ใช่ตัวเองเมื่อเห็นตัวเองซึ่งไม่ใช่ตัวเองแล้วความเข้าใจจากความจำหรือตำราจะแปลงไปสู่ความเข้าใจจริงซึ่งไม่ขึ้นกับตำราและผู้ที่เห็นด้วยตัวเองเท่านั้นจะพูดด้วยถ้อยคำของตัวไม่ใช่ถ้อยคำของตำราผู้ที่เห็นและพูดผู้นั้นคือครูผู้นั้นคือพุทธะแต่ดังนั้นเองการที่เราท่องจำคำสอนของพระเจ้าโดยไม่เห็นเองกลับกลายว่าเราเอาคำสอนของพระเจ้านั้นมาปิดบังธรรมะที่แท้จริง
ท้ายนี้นะครับผมใครจะให้ทุกคนใส่ใจในเรื่องภาคปฏิบัติให้มากธรรมะนี้ฟังให้น้อยแต่ฟังให้ชัดปฏิบัติให้มากรู้สึกตัวให้มากพูดให้น้อยในช่วงต้นนี้นะครับช่วงที่เหลือนี้ผมคิดว่าให้พวกเราแยกย้ายกันไปปฏิบัติเดินจงกรมนั่งจนกว่าจะง่วงกลับไปนอนเพราะช่วงกลางวันนี้เราร้อนมากแล้วก็เหนื่อยง่ายช่วงกลางคืนมีโอกาสดีเดินหนาเดินสว่างขึ้นนี้จิตใจเราก็ชื่นบานง่ายจิตใจที่ชื่นบานง่ายนี่เองตีปัญญานี่จะว่องไวดังนั้นอย่าให้เวลาล่วงเลยไปเปล่าแยกย้ายกันไปหาที่เดินจงกรมดูจิตดูใจ